วันที่ฝนตกต้นไม้สดชื่นสดสงสารก็แต่น้องพริกที่เพิ่งปลูกอันนี้พริกแปลงเก่านะคะแปลงใหม่นู่นสุดลูกหูลูกตานู่นจนถึงหน้าสวนชุ่มฉ่ำกันใหญ่เลย